มือห้ามโดนกะละมัง แล้วก็ห้ามโดนแก้ว ถ้าหมาหยิบ300นี่ออกไปได้นะ ถ้าทำได้นะ เอาเงินไปเลย ง่ายแค่นี้ เอ๊ะห้ามใช้มือหยิบ ก็มักไม่ได้บอกให้ห้ามใช้มือหยิบ งั้นเอาใหม่ รอบเนี้ยมือห้ามโดนแก้วกับกะละมังนะ ถ้าหมาหยิบเงินออกมาไม่ได้ ต้องเอามา500ใส่ลูกโป่งไปเพื่อ ใส่ไป เดี๋ยวคือจะว่าจะหยิบเงินออกมาได้อะมันเป็นไปไม่ได้ 200นะ งั้นรอบเนี้ย มันจะดูสิว่ามันจะทำไง มือห้ามโดนกะละมังนะ เล่นอะไรอ่ะ ถ้ามาทำไม่ได้ก็บอกมันมาตรงๆ500นะถ้ามาทำไม่ได้ต้องมา500นะเลยอ๋อแล้วถ้ามาทำให้แก้วมันไหม้อ่ะต้องเอามาเพิ่มอีก20นะ300